คนไม่หาไม้มาปักไอแอร์ไว้อ่ะเวะเอาไม้ดิไม่โดไหนไม่น่ะกลางคืนน่ะนะเขาอยู่ปานนี้มันจะไปไหนเนาะอันนี้เที่ยวต่างฟังอยู่ไปหาไหนใหม่โอ้ยก็ไปทัวร์เนาะไหนไม่ไปหรอกมันขึ้นเรื่อยๆว่าถ้าขึ้นเรื่อยๆจะได้ง่ายคนไปทั้งเทิงนะมันขึ้นนะเนี่ยคนแต่บ้านนั่นเดี๋ยวขึ้นไปทั้งเทิงก็ได้นะเดี๋ยวเบิ่งกันโอเคไม่ใช่จริงเลยเว้ยลากเลยกันลากโกยหายฝั่งนั้นไหนฝั่งที่มันไม่มีแลนตันลุงเขาส่องดูมันไม่กำแพงอยู่หันอยู่ค่ะแกนี่เด้อพวกแกนี่เอ้ยรอเนาะทำนี่ยายเกินนี่เนาะทำนี่ก็เสียหายแล้วล่ะลูกหลานก็ได้ลงนาบ่ถ้ามันบ่ตกเนี่ยมันก็บ่นั่นนี่ เอามาตกแรงมันไหน โอ้ยบ่แห้งนี่แม่งเด้ เรารู้แต่ว่าตอนที่ว่าตอนจะมาเนี่ยมันก็ไปมันกระไดเด้มันตกถ้าตอนจะมาเลยมันไม่ลงมาพันแม่ขึ้นข้างบนเปล่าขึ้นข้างบนเปล่าข้างบนตรงนี้มันเดินมาตรงนี้ได้ที่หนึ่งไงขึ้นเลยเนี่ยเดี๋ยวมันชนแล้วเนี่ยนี่เป็นขนาดนี้เลยเนาะยังไม่ออกมาเนาะเราไม่ออกก็รอก็รอผมมาตอนดูเยอะอีกนิดเป็นเลยโอ้ยน้ำท่วมพ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวพอแล้วละลงจะขึ้นมากกว่านี้เลยนะนอนว้าเสร็จแล้วปึ้งที่พอโดนมาน่ะ